ก่อนที่ท่านจะหลับตาลงในค่ำคืนนี้ขอให้วางทุกความกังวลทุกภาระทุกความเหนื่อยล้าที่แบกมาทั้งวันปล่อยให้เสียงนี้เป็นพลังบุญพลังแห่งความเมตตาที่ค่อยๆโอบอุ้มดวงจิตของท่านอย่างอ่อนโยนคลิปนี้สามารถเปิดทิ้งไว้ก่อนนอนได้ไม่ต้องสวดตามไม่ต้องตั้งจิตให้ยุ่งยากเพียงแค่เปิดฟังด้วยหัวใจที่สงบเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองท่านอยู่จะรับรู้ถึงเจตนาดีความศรัทธาและความตั้งใจของท่านในค่ำคืนนี้เมื่อเทวดารับรู้ท่านจะเมตตาเปิดทางชีวิตคลี่คลายเคราะห์กรรมที่ติดขัดปัดเป่าความอับจนออกจากชะตาเปลี่ยนพลังแห่งความขาดให้กลายเป็นพลังแห่งความ